Ford Ranger Raptor เข้าจอดด้านในได้เลยนะครับมาแล้วจอดด้านในได้เลยนะครับไม่เกียร์เสียงโคตรแน่น เทสยางครับ โอ้ยขอฟังเสียง LS สักรอบ มาคู่LS ครับหนึ่งเดียวในไทยเดือดแน่นอนเสียงโคตรแน่น เทสยางครับเดือดชิบหายศึกระหว่างยาริสครับหน้าตาเหมือนร้านเลย โคตรเดือดมาแล้วรถหมกแห่งชาติมาแล้วแข่งไหมครับแข่งไหมครับแข่งไหมครับอยากข้าวเลยอย่างชอบมาแล้วพระเอกของงานมาแล้วพี่ขอไฟหน่อยพี่ขอไฟหน่อยทำไมก่อนขอไฟหน่อยพี่ขอไฟไปครับอยากเห็นคันนี้วิ่งคู่กับสกายไลน์ในแท็กจังเลยครับได้เลยเราขึ้นด้วยอย่างชอบ
สกายไลน์เขาหินงูครับมากันเต็มเลยว่ะเอาแล้วไปวิ่งในแท็กก่อนแล้วเอาดิเอาดิเอาดิเอาแล้วเกณฑ์จรันบวกแล้วมาถึงก็เอาแล้วว่ะของจริงสัตว์ของจริงสัตว์โอ้โหเอาอีกแล้วดูสกายไลน์พี่อ้ำวิ่งดีกว่าเดลิสซุยเดลิสซุยนู่นจอดอยู่นู่นเฮ้ยเอาก่อนเลยดูขอดูทรงก่อนดูทรงก่อนโอ้ยผมเลยอยากชอบแล้วเอ๊ะท้ายออกโอ้เดือดจริงๆแต่ละคันแค่เหลือจะเชื่อตามเลยแรงว่ะโอ้ยมาแล้วโอ้โหสวัสดีครับผมวัดจาก MBK ครับรอก่อนสิรอก่อนสิกลัวแล้วตรงเนี้ยอุ้ยออกดีด้วยออกตรงด้วยสักครู่นะครับมีรถเสียอยู่ท้ายเส้นไม่ว่าอยู่เป็นของนะครับเดี๋ยวผมขอผมก็ยังชอบเลยคันนี้สิ่งขอแรงแล้วด้วยผมมากับตากล้องดัง แรงไหมครับคันนี้ คันนี้ไม่แรงครับ ไม่แรงเท่าไหร่ครับ ทำไมตากล้องตาแดงครับ น่าจะยังไม่ได้นอน นอนไม่ค่อยพอ โอ้ยเอาเรื่องจัด
ลูกพี่เอารถมาวิ่งกับเขาบ้างเลย มาถึงก็บุญแล้วไอ้เนี่ย เอาคันไหนมา เจนีด้า เฮ้ย อยากเห็นน่ะ ฮะ อยากเห็นไอ้แท็กอ่ะ ไม่เห็นหรอก สักรอบ ฮะ สักรอบ ไม่เอา เฮ้ย โอ้เสียใจว่ะ รอบนี้มันเช็คกับกระบะไว้เช็คกับกระบะไว้รอบนี้โอ้ยตึงๆครับตึงๆคันนี้ อีกเท่าไรกิโลก็ได้ ฟอกซิ่ง เอาว่าตรงรุ่นตรงรุ่น ว้าย GC ปะทะ GC เสียงโคตรเดือด เดี๋ยวผม เสียงโคตรเดือด เดี๋ยวมาพร้อมกันนะพร้อมกันยันหน้าน้องนะ แรงมาก เฮ้ย เฮ้ย อยู่แซ่บอ่ะ ยูแซด ไปดูว่าเดี๋ยววนไปก่อนเดี๋ยวกลับมาคนสามพวกดู เหี้ยโคตรเอา อยู่ไหมอยู่ไหมเสียงนี้ ยูแซดเหี้ยคอโคตรเดือด ช่วงล่างเป็นเสียงเอาละเว้ยลูมเอาเว้ย FD2 K Power อุ้ยอย่างมัน ศึกระหว่างออสซี่พาวเวอร์แลนด์ครูเซอร์ครับ รถเดิมๆวิ่งน่ารักน่ารักนี่ศึกระหว่างวางมากครับ วิ่งดีอยู่นะเอาจริง แต่แค่พิกัดที่สู้กับเมื่อกี้มันเป็น EVO ก็เลยเอาไม่ไหวนะจ๊ะ เฮ้ย
แต่เหมือนแบบช่วงจังหวะเกียร์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็เลยเบาไว้ก่อนแต่ยังไม่มีอะไรร่วงเนาะยังไม่มีอะไรร่วงหรือว่าท่ออินเตอร์ขาดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเปล่าวะกูก็ไม่รู้เหมือนกันท่ออินเตอร์หลุดหรอวะไม่หลุดนี่หว่ามันเป็นอะไรของมันวะไม่รู้ไม่เอาแล้วเลิก